เสียใจไหมเสียใจมากเลยอ่ะฝนมาแล้วก็ลูกเห็บตกโอ้ลูกใหญ่มากครั้งแรกในรอบ10ปีเลยนะคะพี่น้องจ๋าครั้งแรกในรอบ10ปีเลยอ่ะที่เจอลูกเห็บเยอะใหญ่อ่ะโอ้ยไม่เอากระจกรถจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยหน่อมึงนะลูกมึงใหญ่นึงอุ๊ยกลัวจังมากอันนี้คือลูกเห็บขอให้เป็นแค่ฝนนะคะไม่เอาลูกเห็บกลัวบ้านพังขอแค่ฝนนะจ๊ะโอ้ลมแรงเลยค่ะฝนดีที่ลูกเห็บหายไปแล้วค่ะฝนมาแล้วพี่น้องลูกเห็บตกค่ะตกมาลูกใหญ่มากมากับฝนค่ะน่ากลัวมากๆเลยค่ะเต็มเลยอ่ะพี่น้องดูดิรถไม่รู้จะถูกไหมอ่ะโอ้ยรถไฟฝนไม่ได้มาแค่ฝนนะคะคือฟ้าจะแบบเงียบๆมากแล้วก็พอฝนตกอ่ะลูกเห็บมาเลยค่ะดูสิลูกไม่ใช่เล็กๆนะแล้วรถไฟซิบบูบประมาณนี้นะโอ้ยเต็มเลยโอ้ยพอยแมวซอยพอยเนี้ยอยากร้องไห้อ่ะที่ขาวๆที่เห็นนี่คือลูกเห็บนะคะโอ้ยไอ้เราก็นึกว่าฝนไม่มีโอ้ยมาทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กรถน่าจะไม่รอดค่ะรถน่าจะแบบน่าจะบุบแน่ๆนี่ครั้งแรกนะคะตั้งแต่โจซีมาอยู่เพนซิลเวเนียนี่เจอครั้งแรกที่ลูกใหญ่มากเมื่อก่อนนะเห็นแต่แถวเท็กซัสค่ะแต่ปีนี้มันเปลี่ยนได้นะคะไม่ใช่ว่ามันไม่มีแล้วมันจะไม่มีนะคะโอ้เจ็บเนี่ยโจซียืนมือออกไปไม่ถูกพื้นคนที่ยังโอ้โหคือตกไม่หยุดเลยอะค่ะเราก็นึกว่าฝนมันตกแล้วมันจะไม่มีลูกเห็บแล้วอะไรเงี้ยที่ไหนได้พี่น้องหลายกว่าเก่าอีกพี่น้องมะแม่นี่จะลูกยังไงอะพี่น้องรถคอยบุ๊บหมดแล้ว
ที่สุขาวนั่นมันอยู่เคสเปิดเลยนะพี่น้องมึงรถข่อยพออีต้นรถข่อยนี่โอ้ยกะลาเขาเข้าไม่ได้อะของเต็มกะลาลงรถแล้วอะเอารถเข้าไม่ได้เลยอะล่องรถข่อยอ่ะนี่ไม่จะลงยังไงอ่ะพี่น้องแม่ผนังเขาขาวโต๊กอ่ะลูกเห็บคนนั้นเลยนะคะพี่น้องสงสารนะคนที่ทำงานในฟาร์มทำงานเอาท์ดอร์อะไรเงี้ยน้องบงเนี่ยลูกใหญ่ๆอันนี้มันละลายแล้วนะคะตอนมันตกมาใหญ่กว่านี้อีกครั้งแรกเลยตั้งแต่จุดสีอยู่ที่เมืองเพนซิลเวเนียมาเนี่ยอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะที่ใหญ่โอ้ยตัวตกมาไม่หยุดเลยอ่ะนี่เกือบ10นาทีแล้วนะคะโอ้ยพี่น้องรถจุดสีบุบหมดเลยอ่ะรถบุบหมดเลยอ่ะลูกใหญ่ๆนั้นเลยอ่ะดูเต็มถนนเลยเกือบถนนเลยอ่ะโอ้ยแห้งหลายวันนี้นะฮะมาอยู่เมกามา10ปีอ่ะเมืองเพนซิลเวเนียนี่พี่น้องครั้งแรกเลยถูกใหญ่ปานนี่คือไม่ได้อยากจะร้องไห้นะแต่ว่าหยุดมาแม่แล้วตกมาหลายเทโอ๊ยมีกระเด็นเข่ากระจกบาดค่ะแล้วก็บางลงแหละแล้วก็มาจะลุกใหญ่ๆอ่ะ